นิ่งไว้ปลอดภัยปลอดภัยลมจริงปะวะคือลุงฝั่งนี้เหรอเฮ้ยลมจริงเหรอเฮ้ยจ่าผมซูมไม่ได้อ่ะจะถ่ายนะเฮ้ยไว้ดิกระโดดมันใหญ่เลยหลายคนแล้วนะจ๊ะเยอะดิหน้าประกาศยกย่องเลยนะมีเทิร์นแบบ